นี้ก็มาเปลี่ยนแผนนะเอาลบไปแล้วทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนแผนเอาปลากระดีมาตีปลากายเนาะเดี๋ยวเราไม่กินแล้วนะเนี่ยตีปลากระดีกันหมดแล้วนะเนี่ยกิโลเนี่ยไม่เป็นไรมันขึ้นมาแล้วขาดกิโลเนี่ยยกดูประมาณไม่ถึงสามเนาะสามพอดีนะเพราะว่าน้องเขาตัวนี้เขาหนาเนี่ยไอ้ช่วงตัวนี้เขาหนานะ3 โลได้ใช้สวิงใหม่พอดีสวิงใหม่นะ